벌써? 에스라? 예, 사와디 삐마이. 예, 벌써 이제 2026년이 새해가 밝았습니다. ก็จะเป็นวันปีใหม่แล้วนะคะปี 2026 예, 오늘 말씀 한 말씀 먼저 읽겠습니다. เดี๋ยวเราอ่านพระคำก่อนนะครับ 에스라 ในเอสราค่ะ 1장 5절부터 5절 6절만 읽겠습니다. เอสราบทที่ 1 ข้อที่ 5 และ 6 ครับแล้วหัวหน้าของตระกูลแห่งยูดาห์และเบนยามินได้ลุกขึ้นทั้งบรรดาปุโรหิตและคนเลวีคือทุกคนที่พระเจ้าทรงเร้าจิตใจของเขาให้ไปสร้างพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มและทุกคนที่อยู่ใกล้เขาก็ได้ช่วยเขาด้วยเครื่องเงินด้วยทองคำด้วยข้าวของและด้วยสัตว์และด้วยของมีค่านอกเหนือจากสิ่งที่ถวายบูชาตามใจสมัคร 자, 이스라엘 나라에 대한 역사를 여기에 기록한 건데요. ในนี้ก็ได้บันทึกประวัติศาสตร์ของอิสราเอลครับ 이스라엘 나라는 하나님이 택하신 나라였어요. ประเทศอิสราเอลเนี่ยคือประเทศที่พระเจ้าทรงเลือก 그러나 이제 바벨론이라는 큰 나라가 이제 이스라엘을 침범해 와가지고 แล้วประเทศบาบิโลนที่เป็นประเทศใหญ่เนี่ยก็ได้โจมตีอิสราเอลเข้ามา 그래서 이스라엘 사람들을 포로로 바벨론을 잡아갔죠. จับคนอิสราเอลไปเป็นทาสไปเป็นเฉลยของบาบิโลนนั่นเองครับ 그래서 이제 이스라엘 하면은 예루살렘 성전이 있는 곳인데 ถ้าพูดถึงอิสราเอลเนี่ยก็จะนึกถึงเมืองเยรูซาเล็ม 그 예루살렘도 이제 예루살렘 안에 있는 성전의 기구들을 다 이제 바벨론 사람들이 와서 가지고 간 거죠. แล้วสิ่งของที่อยู่ในเยรูซาเล็มเนี่ยคนบาบิโลนก็แย่งไปทั้งหมด 이제는 더 이상 하나님을 섬길 수 없는 곳이 돼 버렸어요. กลายเป็นสถานที่ที่ไม่สามารถปฏิบัติพระเจ้าได้ 하나님이 이스라엘 백성을 택하신 이유는 그 이스라엘 백성들이 하나님을 예루살렘 성전에서 섬기는 건데 คือพระเจ้าได้เลือกคนอิสราเอลเพื่อที่จะให้ปฏิบัติพระเจ้าอยู่ในเยรูซาเล็ม 근데 그 성전의 모든 기구들이 다 이제 그 바벨론 사람들이 와서 가져가 버렸으니까 แต่พอคนบาบิโลนได้มาแย่งเอาข้าวของทั้งหมดในเยรูซาเล็มไป 그 왜 그들이 가져갔겠어요? ทำไมพวกเขาถึงเอาไปล่ะครับ 그 이제 성전의 기구들이 금으로 만들어졌으니까 เพราะว่าสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยทำมาจากทองคำ 그 금이 이제 그들은 탐나서 이제 가지고 갔겠죠. คือพวกเขาเนี่ยอยากได้ทองคำก็เลยแย่งเอาไปครับ 이 태국에도 왕궁에 가면 뭐가 있습니까? ถ้าประเทศไทยเนี่ยไปที่พระราชวังจะมีอะไรครับ 뭐가 있는지 가봤어요? เคยไปดูไหมครับว่ามันมีอะไร 불상이 있는데 에메랄드 불상이라고 말해요. ก็เป็นพระพุทธรูปที่เป็นมรกตใช่ไหมครับ 알아요? พระแก้วมรกต 그것을 어떤 사람들은 말하기를 ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะพูดว่า 파마에서 뺏어왔대요. คือไปแย่งมาจากพม่านะคะ 그래서 이제 거기다 갖다 놨는데 แล้วก็เอาไปตั้งไว้ตรงนั้น 그래서 이제 그 에메랄드 사원 에메랄드가 비싸기 때문에 แล้วมรกตแก้วมรกตเนี่ยมันแพงครับ 그렇게 왕궁에 지금 갖다 놨다고도 하는 사람도 있습니다. ก็เลยมีคนพูดว่ามันแพงก็เลยเอาไปไว้ในราชวัง 모르겠어요. 그게 정확한 얘기인지는 모르겠지만 ก็ไม่แน่ใจว่านี่มันคือเรื่องราวที่ถูกต้องหรือเปล่า 그러니까 นะครับ 이제 바벨론이라는 큰 나라가 ประเทศบาบิโลนที่เป็นประเทศใหญ่เนี่ย 이 이스라엘을 쳐들어와 가지고 ก็ได้บุกเข้ามาที่อิสราเอล 예루살렘 성전에 있는 많은 기구들을 다 자기 나라로 가져가 버린 거죠.
แย่งเอาสิ่งของมากมายที่อยู่ในเยรูซาเล็มไปครับ 그러니까 그때부터 이스라엘 백성들은 바벨론의 포로가 돼 버렸고 ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยคนอิสราเอลก็เลยกลายเป็นเฉลยของบาบิโลน 이제 더 이상 하나님을 섬길 수 있는 기구들이 없으니까 하나님을 섬기지 못하는 거죠. พอไม่มีสิ่งของที่จะปฏิบัติพระเจ้าได้เนี่ยก็ไม่สามารถปฏิบัติได้อีกต่อไปครับ 그래서 이제 이스라엘 백성들은 그렇게 포로 생활을 70년을 하는 거예요. คนอิสราเอลได้ใช้ชีวิตเป็นเฉลยระยะเวลา70 ปีครับ 그러니까 이제 그 예루살렘은 70년 동안 어떻게 됐겠어요? งั้นในช่วงเวลา70 ปีนั้นเยรูซาเล็มจะเป็นยังไงครับ 아마 거기에는 사람들이 이제 한 사람도 오고 갈 수 없는 곳이 돼 버리니까 กลายเป็นที่ที่คนไม่สามารถผ่านไปมาได้ 막 풀도 많이 자라고 ก็มีหญ้าโตขึ้นมา 막 진짜 이제 더러운 곳이 돼 버렸겠죠. ก็คงจะกลายเป็นสถานที่ที่สกปรก 만약에 지금은 이제 여기 우리 태국 왕궁도 사람들이 많이 왔다 갔다 하고 매일 청소하고 그러니까 막 깨끗한 곳이지만 พระราชวังที่ประเทศไทยเนี่ยมีคนไปมาทุกวันทำความสะอาดก็เลยสะอาดครับ 만약에 이 태국이라는 나라가 미얀마한테 침략을 당해가지고 แต่ถ้าประเทศไทยเนี่ยถูกพม่าบุกเข้ามา 그 왕궁에 아무도 못 들어간다면 แล้วไม่มีใครสามารถเข้าไปในพระราชวังนั้น 70년 ได้ 정도 지나면 그 왕궁의 화려한 것도 다 이제 문도 이제 부서지고 뭐 풀도 자라고 뭐 얼마나 더러운 곳이 됐겠어요. ทั้งประตูหรือว่าสถานที่นั้นเนี่ยมันก็จะมีหญ้าโตขึ้นมันจะกลายเป็นสถานที่ที่สกปรกขนาดไหนครับ 이제 이스라엘 백성들은 깊은 절망과 고통 속에 70년 동안을 살았다는 겁니다. คนอิสราเอลเนี่ยได้จมอยู่กับความทุกข์แล้วก็ความทุกข์ทรมานเป็นเวลา70 ปีครับ 자, 오늘 이제 여기 읽었던 장면은 무슨 얘기입니까? และในวันนี้ฉากที่เราได้อ่านคือเรื่องอะไรครับ 이제 70년 포로 생활이 이제 다 되어 갈 그때 ตอนที่กำลังจะครบใช้ชีวิตเป็นเฉลยได้เกือบจะ70 ปีแล้ว 하나님이 여기 나오는 유다 베냐민 족속들의 마음을 감동시켰어요. พระเจ้าเนี่ยได้ให้ตระกูลแห่งยูดาห์และเบนยามินได้ลุกขึ้นครับ 루큰이라고 여기 태국말에는 기록됐네요. ในภาษาไทยเขียนว่าลุกขึ้นใช่ไหมครับ 근데 한국말에는 감동을 시켰대요. แต่ในภาษาเกาหลีเนี่ยได้เขียนว่าเหมือนให้ความประทับใจครับ 아마 내가 오늘 이 말씀을 이렇게 생각해 보면서 เมื่อผมได้คิดถึงพระคำนี้ในวันนี้ 한국말보다도 이 태국말에 이것은 잘 표현이 된 것 같아요. คิดว่าพระคัมภีร์ภาษาไทยเนี่ยแสดงหรือสื่อสิ่งนี้ออกมาได้ดีกว่าครับ 깊은 절망 속에 있는 사람들의 마음을 เอาจิตใจของคนที่จมอยู่ในความสิ้นหวังที่ลึกมาก 벌떡 일으켰다는 의미가 있는 거예요. ๆ ก็คือให้เขาลุกขึ้นมันก็มีความหมายใช่ไหมครับ 자, 한번 생각해 봅시다. ลองคิดดูนะคะ 만약에 여러분 집이 누가 여러분의 집에 엄마 아빠를 다 잡아가고 여러분의 식구를 다 잡아가가지고 สมมุติว่ามีคนมาที่บ้านของทุกท่าน แล้วก็จับคุณพ่อคุณแม่จับสมาชิกในครอบครัวไปทั้งหมด 70년 동안 그 집이 아무도 안 살아봐요. แล้วบ้านนั้นเนี่ยไม่มีคนอาศัยอยู่เป็นเวลา70 ปี 만약에 그런 집에 가가지고 ถ้าไปที่บ้านแบบนั้น 다시 살라고 하면 แล้วจะให้ไปใช้ชีวิตอยู่ 살 생각이 있습니까? อยากไปอาศัยอยู่ไหมครับ 살 수 있어요? ครับอยากอาศัยอยู่ไหมครับ 수도가 있겠어요? มันจะมีน้ำไหลหรือเปล่า 전기가 있겠어요? หรือจะมีไฟฟ้าหรือเปล่า 뭐 방은 어떻게 됐겠어요? แล้วห้องเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงครับ 막 쥐들이 왔다 갔다 하고 คงจะมีหนูวิ่งไปวิ่งมา 막 쥐똥도 많이 싸가지고 อาจจะมีอุจจาระของหนูด้วย 진짜 더러운 곳이 되어버렸는데 ก็กลายเป็นสถานที่ที่สกปรกครับ 그런 곳에 가서 야 빨리 일어나고 너 그 집에 가서 살아라 하면 번떡 일어나가지고 갈 사람이 몇 명이나 있겠나. ถ้าบอกแล้วก็บอกว่าเธอลุกขึ้นไปอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้น จะมีสักกี่คนที่ลุกขึ้นไปครับ
저는 이런 생각을 이제 이 말씀을 이렇게 보면서 해봅니다. ผมก็ได้เมื่อได้ดูพระคำนี้เนี่ยก็ได้ 지금 คิดแบบนี้ 여기서 이 장면은 무슨 얘기냐면 ในนี้เนี่ยเขียนว่า 하나님이 유다 베냐민 족속들을 깨워가지고 พระเจ้าเนี่ยได้ให้ตระกูลแห่งยูดาห์และเบนยามินได้ลุกขึ้น 빨리 일어나가지고 บอกว่าให้ลุกขึ้นเร็ว 예루살렘에 가서 ๆไปที่กรุงเยรูซาเล็ม 다시 성전을 이제 소재 깨끗이 해가지고 거기서 하나님을 섬기라는 얘기입니다. บอกว่าให้ไปสร้างพานิเวศคือไปทำให้สะอาดแล้วก็ปฏิบัติพระเจ้าที่นั่น 야, 제가 이 말씀을 이렇게 오늘 오후에 이렇게 읽으면서 เมื่อบ่ายวันนี้นะครับผมก็ได้อ่านพระคำนี้ 야, 누가 가겠나 이런 생각이 들어요. ก็คิดว่าใครจะไปนะ 지금 70년 가까이 예루살렘 성전은 황폐되어 가지고 아무도 하나님을 섬기는 사람이 없고 กรุงเยรูซาเล็มเนี่ยถูกทิ้งไว้ล้างเปล่าเป็นเวลา70 ปีไม่มีใครที่ปฏิบัติพระเจ้าเลย 그런 예루살렘에 가서 하나님을 섬기라고 แล้วให้ไปที่กรุงเยรู 깨워서 일으켜서 가라고 하면 บอกว่าให้ปลุกลุกขึ้นให้ไปรับใช้พระเจ้าที่นั่น 누가 가겠나? ใครจะไป 이 말씀 지금 5절은 그런 상황인 것입니다. ในข้อ5เนี่ยคือได้เขียนสถานการณ์แบบนี้ไว้ครับ 아마 그렇게 버려져 있는 성전을 보면서 เมื่อได้เห็นกรุงเยรูซาเล็มที่ถูกทิ้งล้างไว้แบบนั้น 많은 사람들은 깊은 절망 속에 빠져 있었을 것입니다. คิดว่าคนมากมายเนี่ยน่าจะจมอยู่ในความสิ้น 또 หวัง 아무도 그런 곳에 가서 살려고 하는 사람도 없을 거예요. และคงไม่มีใครที่อยากจะไปอาศัยอยู่ที่นั่น 아마 가라고 이렇게 해가지고 가면 야 내가 거기 가서 가다가 죽지는 않을까 또 하나님을 섬기다가 또 바벨론 사람들이 와서 하나님을 거역하는 사람들이 와서 내 목을 잘라버리지 않겠나 어떤 두려움도 있을 것입니다. ก็คงจะมีความกลัวว่าถ้าไปที่นั่นเนี่ยไปอาศัยอยู่ที่นั่นจะตายไหมถ้าไปปฏิบัติพระเจ้าที่นั่นเนี่ยจะมีพวกศัตรูที่เป็นกรุงคนบาบิโลนเนี่ยจะมาจับไปหรือเปล่า 그 두려움이 마음에 가득할 텐데 ก็คงจะมีความกลัวนั้นเต็มอยู่ในใจครับ 누가 일어나서 그런 곳에 가서 다시 하나님을 섬기겠나? ใครจะลุกขึ้นไปเพื่อที่จะไปปฏิบัติพระเจ้าที่นั่น 아마 만약에 10,000명이 있다면 한 명이나 가겠나? ถ้ามีคนอยู่ 10,000 คนเนี่ยจะมีสักคนหนึ่งไหมที่ไป 아니면 10만 명이 있다면 그 중에 한 명이라도 갈 수 있는 사람이 있겠나? หรือถ้ามี 100,000 คนเนี่ยจะมีใครสักคนหนึ่งไหมที่สามารถลุกขึ้นไปได้ 제가 이런 생각을 이렇게 해봅니다. ผมก็ได้ลองคิดดูแบบนี้ครับ 근데 이 성경에서 이런 말씀을 쭉 읽어보면요. แต่เมื่อได้อ่านพระคำไปเรื่อย 하나님이 그렇게 그들을 깨워서 일으켜서 가라고 하면 ๆ ถ้าพระเจ้าปลุกพวกเขาให้เขาลุกขึ้นไป 가는 사람들이 있었다는 겁니다. ก็มีคนที่ลุกขึ้นไปนั่นเองครับ 우리가 봤을 때는 진짜 그런 곳에 가서 살려고 하면 ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยบอกให้ไปอาศัยอยู่ที่นั่น 갈 사람이 없을 것 같은데 ก็คงไม่มีใครที่จะไปครับ 하나님은 이 성경에서 그런 사람들을 깨워가지고 일으켜서 보내고 있는 장면을 여기에 기록해 놓았습니다. แต่ตรงนี้เนี่ยได้เขียนถึงฉากที่พระเจ้าเนี่ยกำลังปลุกพวกเขาแล้วก็ให้พวกเขาลุกไปที่นั่นครับ 제가 이제 2026년도에 하나님이 우리 마음을 어떻게 이끌어 갈까 또 태국의 2026년도에 어떤 일을 또 하나님이 하시려고 그러시나 이런 생각을 해보면서 เมื่อผมได้คิดว่าในปี 2026 เนี่ยพระเจ้าจะจูงนำจิตใจของพวกเรายังไงหรือว่าจะจูงนำ 이 คริสตจักรของเราไปยัง 말씀을 ไง 다시 이렇게 오늘 오후에 묵상을 해봤습니다. ผมก็เลยได้คิดถึงพระคำนี้ลึกๆครับ 야, 이것은 이런 일은 기적 같은 일이거든요. เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับ 자, 여러분은 성경을 아직 정확히 모르기 때문에 이 성경에 대한 것을 정확히 몰라서 이런 말씀을 들어도 좀
처음에는 어색하고 안 듣는 얘기라고 생각할 수 있지만 ถ้าทุกท่านเนี่ยเป็นเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยรู้ถึงพระคำก็ตอนที่ฟังครั้งแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกๆอาจจะไม่ค่อยเข้าใจครับ 근데 여기 지금 1장 1절을 한번 생각해 봐요. แต่ลองดูในบทที่1ข้อที่1ครับ 함께 다시 읽겠습니다. เดี๋ยวอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปีแรกแห่งรัชกาลไซรัสพระราชาของเปอร์เซีย เพื่อพระวจนะของพระเจ้าทางปากของเยเรมีจะสำเร็จ พระเจ้าทรงรบเร้าจิตใจของไซรัสพระราชาแห่งเปอร์เซีย พระราชาจึงทรงมีประกาศตลอดราชอาณาจักรของพระองค์ และทรงบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรลงด้วยว่า 이게 무슨 말이냐면요. คำนี้หมายความว่า 여러분은 세계 역사에 대해서 잘 이제 모르시는 분도 있는데 อาจจะมีบางท่านที่ไม่รู้จักถึงประวัติศาสต 자, ร์โลก 조금 전에 제가 그런 말을 했습니다. ก็เมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้พูดว่า 바벨론이라는 나라가 제국이었는데 บาบิโลนเนี่ยมันเป็นราชอาณาจักรครับ 큰 여러 나라가 이제 모여서 한 나라를 이루는 이 제국이었습니다. เป็นราชอาณาจักรที่มีหลาย ๆ ประเทศเนี่ยมารวมตัวกัน 그 바벨론 제국이 이스라엘 조그마한 나라를 침입해 가지고 แล้วบาบิโลนที่เป็นประเทศใหญ่เนี่ยก็ได้บุกรุกเข้ามาในอิสราเอลที่เป็น 이스라엘 ประเทศเล็ก 사람들을 다 포로로 바벨론을 잡아와서 จับคนอิสราเอลทั้งหมดไปเป็นเฉลยของบาบิโล 이스라엘 น 백성들은 그냥 포로로 사는 거예요. ทำให้คนอิสราเอลเนี่ยต้องใช้ชีวิตเป็นเฉลยครับ 그렇게 큰 제국이 무너질 수 있어요? แล้วราชอาณาจักรที่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยสามารถทลายลงมาได้หรือเปล่า 무너질 것 같지 않는 바벨론 제국이 ก็เป็นราชอาณาจักรบาบิโลนที่ดูเหมือนว่ามันจะไม่พังทลายลง 무너졌다는 얘기입니다. แต่มันได้พังทลาย 자, ลง 이거 ค่ะ 지금 1절은 무슨 얘기냐면 ในข้อหนึ่งหมายความว่า 그 바벨론이라는 큰 나라가 บาบิโลนที่เป็นประเทศใหญ่นั้น 여기 나오는 바사 페르시아라는 제국에 의해서 이제 정복이 돼가지고 이 바벨론이 멸망을 하는 거예요. ก็คือถูกเปอร์เซียเนี่ยบุกเข้าไปทำให้บาบิโลนเนี่ยพังทลายลง 자, 바벨론이라는 나라가 페르시아라는 나라에 이제 패망이 돼가지고 ก็คือบาบิโลนเนี่ยแพ้ให้กับเปอร์เซีย 누가 이제 이 페르시아 왕이 된 거예요. แล้วใครได้เป็นพระราชาแห่งเปอร์เซียครับ 고레스라는 사람. 여기 나오는 이 고레스. 1절에 나오는 이 고레스. 고레스 원년이라고 써있죠. 바사 왕 고레스 원년. 그렇게만 나왔어? เขียนว่าไซรัสพระราชาแห่งเปอร์เซีย 이게 지금 그 이제 페르시아 바사 왕이 이제 왕이 되자마자 หลังจากที่ไซรัสเนี่ยขึ้นเป็นพระราชาแห่งเปอร์เซีย 하나님이 이 바사 왕의 마음을 일으켰어요. พระเจ้าเนี่ยได้ปลุกจิตใจของกษัต 여기서도 ริย์ 고레스의 마음을 감동시켰다 이렇게 나와 있는데요. ก็คือในนี้เนี่ยบอกว่าได้ปลุกจิตใจของไซรัสขึ้น 이 사일라스가 그 고레스야, 고레스 사일라스. ไซรัสนะคะ 이 사람의 마음을 감동시켰어요. ทำให้ใจของเขาเนี่ยมันมีความประทับใจให้ความประทับใจกับเขา 그게 무슨 말이에요? มันหมายความว่า 만약에 바벨론이라는 나라가 망하지 않았다면 ถ้ากรุงบาบิโลนเนี่ยไม่ได้ล่มลง 이스라엘 백성들을 다시 성전에 돌아가게 허락을 안 할 텐데 ก็จะไม่ได้อนุญาตให้คนอิสราเอลเนี่ยกลับประเทศ 이 바벨론이 망하고 แต่พอบาบิโลนล่ม 페르시아가 이제 이 바벨론을 정복하고 이 고레스라는 왕이 됐을 때 แล้วเปอร์เซียเนี่ยได้บุกเข้าไปทำให้บาบิโลนล่มแล้วไซรัสได้กลายเป็นพระราชา 이스라엘 백성들을 예루살렘에 돌아가서 성전을 소재하고 다시 청소하고 그 하나님을 섬길 수 있는 기회를 주는 거예요. เป็นโอกาสที่จะส่งคนอิสราเอลกลับประเทศเพื่อไปสร้างพระนิเวศไปทำความสะอาดทั้งหมด 이런 기적이 일어났다는 거예요. เกิดสิ่งมหัศจรรย์นี้ขึ้นครับ
다시 얘기한다면 ถ้าพูดอีกครั้งหนึ่ง 바벨론 왕이 무너지지 않았다면 다- 바벨론이라는 나라가 무너지지 않았다면 ถ้าประเทศที่ชื่อว่าบาบิโลนเนี่ยไม่ได้ล่มลง 이스라엘 백성들은 다시 예루살렘에 가서 하나님을 섬길 수 없었다는 겁니다. ก็หมายความว่าคนอิสราเอลจะไม่ได้กลับเยรูซาเล็มไปเพื่อปฏิบัติพระเจ้านั่น 그 เองครับ 바벨론이라는 큰 나라가 멸망이 되면서 พอบาบิโลนประเทศใหญ่นั้นได้ล่มลง 이 고레스라는 왕이 되면서 แล้วไซรัสได้ขึ้นเป็นพระราชา 이스라엘 백성들을 다시 예루살렘에 돌아가게 해서 ทำให้คนอิสราเอลได้กลับไปที่เยรูซาเล็มครับ 거기에서 하나님을 섬길 수 있는 기회를 하나님이 다시 준다는 얘기입니다. คือหมายความว่าพระเจ้าให้โอกาสกับพวกเขาให้เขากลับไปปฏิบัติพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับ 자, 이 얘기를 이 성경이 기록해 놓은 이유가 뭐겠습니까? แล้วคิดว่าทำไมถึงพระคัมภีร์เนี่ยถึงได้บันทึกเรื่องราวนี้ไว้ครับ 이런 말씀은 พระคำนี้ 우리하고 무슨 관계가 있겠습니까? มันจะเกี่ยวอะไรกับเราครับ 이 세상을 바벨론이라고 말할 수 있어요. เราสามารถพูดได้ว่าโลกนี้คือบาบิโลน 근데 이런 세상은 장차 멸망할 나라예요. แต่โลกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จะล่มลงในอนาคตในภายหลัง 바벨론이 멸망이 되는 것처럼 เหมือนกับที่กรุงบาบิโลนได้ล่มลง 바벨론이라는 그 제국이 멸망이 되지 않을 것 같았는데 เหมือนกับว่ากรุงบาบิโลนเนี่ยจะไม่ล่มลง 그 바벨론이 멸망이 됐습니다. แต่กรุงบาบิโลนนั้นได้ล่มลง 그런 ครับ 것처럼 เช่นเดียวกัน 이 거대한 세상이 멸망이 당하지 않을 것 같은데 โลกที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะไม่ล่มลง 이 거대한 세상이 멸망을 당합니다. แต่โลกนี้เนี่ยก็จะเกิดความพินาศหรือว่าล่มลงนั่นเองครับ 여기서 중요한 건 뭐냐면 ในนี้หมายสิ่งที่สำคัญก็คือ 그거를 믿는 사람. คนที่เชื่อ 자, 이 세상에는 분명히 이 세상이 멸망할 성이라고 믿는 사람이 있고 ในโลกนี้เนี่ยจะมีคนที่เชื่อว่าโลกเนี้ยจะล่มจะพินาศ 이 세상이 멸망하지 않을 거라고 생각하고 영원히 살 것처럼 생각하고 และก็จะมีคนที่คิดว่าโลกนี้มันจะไม่พินาศมันจะอยู่อย่างชั่วนิรันดร์ 여기 이 세상에다가 좋은 집을 짓고 모든 소망을 세상에 두고 사는 사람들이 많습니다. และมีคนมากมายที่สร้างบ้านที่ดีแล้วเอาความหวังทั้งหมดทุ่มเทไปที่โลกนี้ค 그러나 รับ 진짜 지혜로운 사람들은 แต่คนที่มีสติปัญญาจริง 이 세상은 멸망을 당합니다. ๆ คือคนที่คิดว่าในโลกนี้เนี่ยพินาศแน่นอน 그걸 믿고 เชื่อสิ่งนี้ 하늘나라에 소망을 두는 사람 และตั้งความหวังไว้บนแผ่นดินสวรรค์ครับ 그 사람은 다시 예루살렘에 가서 하나님을 섬길 것입니다. คนคนนั้นจะกลับไปที่เยรูซาเล็มและไปปฏิบัติพระเจ้า 그러니까 지금 1절하고 5절에는 어떤 얘기를 지금 성경은 우리에게 기록하고 있느냐면 เพราะฉะนั้นในข้อที่1และข้อที่5กำลังเขียนว่า 이 세상이 진짜 멸망을 당한다는 걸 믿고 ถ้าเชื่อว่าโลกนี้เนี่ยจะพินาศ 하나님만을 섬기는 사람들 และเชื่อแบบนั้นและปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้า 그런 사람을 일으키겠다는 거예요. คนแบบนั้นเนี่ยคือจะให้ลุกขึ้นนั่นเองค่ะ 깊은 절망 속에 잠자고 있는 그리스도인들 คริสเตียนมากมายที่นอนหลับอยู่ในความสิ้นหวัง 아니면 세상의 욕망 속에 깊은 잠을 자고 있는 사람들 หรือคนที่นอนหลับอยู่ในความโลภในโลกนี้ 그 사람들을 깨우겠다는 겁니다. คนแบบนั้นเนี่ยจะปลุกให้ลุกขึ้นครับ 제가 오늘 5절을 읽으면서 วันนี้ผมได้อ่านในข้อที่ 그런 생각을 하는 거예요. และได้คิดแบบนี้ครับ 지금까지 우리는 세상이 멸망하지 않을 것처럼 세상에 대한 소망만 가지고 살았습니다. จนถึงตอนนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตเหมือนกับว่าโลกนี้จะไม่พินาศและตั้งความหวังทั้งหมดไว้บนโลกนี้ครับ 그렇게 멸망을 당하지 않을 것 같은 바벨론이 페르시아라는 제국에게 멸망을 당합니다. กรุงบาบิโลนที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีวันล่มเนี่ยสุดท้ายโดนเปอร์เซียทำให้ล่มลง 이 세상은 เช่นเดียวกันโลก 멸망을 당하지 않을 것 같은 사라지지 않을 것 같은 이 세상이 언젠가는 불타버리고 사라질 것입니다. โลกนี้ที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีวันล่มลงเนี่ยวันหนึ่งก็จะถูกไฟเผาไหม้แล้วก็หายไป 그걸 믿는 사람들은 คนที่เชื่อในสิ่งนี้ 다시 일어나 가지고 ก็จะลุกขึ้น 하나님을 섬기러 갈 것입니다. และไปปฏิบัติพระเจ้าครับ 그때
그때 그 바벨론의 포로가 돼가지고 50년 아니면 70년 동안 바벨론에 살다가 เป็นเฉลยให้กับบาบิโลน50 ปี 70 ปี 다시 예루살렘 돌아가가지고 거기서 살 것을 생각하면 แล้วคิดว่าจะกลับไปใช้ชีวิตอาศัยอยู่ที่เยรูซาเล็ม 어떤 사람은 기쁨으로 가는 사람들이 있겠지만 ก็คงจะมีบางคนที่ไปด้วยความยินดีครับ 거기 가면 진짜 먹고 살 수 있을까? แต่ถ้าไปที่นั่นเนี่ยจะอยู่กินได้หรือเปล่า 그 다 무너진 성전을 어떻게 다시 지어가지고 청소해서 하나님을 섬길 수 있을까? เยรูซาเล็มที่มันล่มมันพังทลายมันสกปรกไปหมดแล้วเนี่ยจะกลับไปปฏิบัติพระเจ้าได้ยังไง 진짜 어떤 사람들은 두려움과 염려, 절망 속에 빠져서 บางคนเนี่ยจมอยู่กับความกังวลความกลัวความสิ้นหวังครับ 그냥 일어나려고 하지 않고 깊은 잠을 자려고 하는 사람도 있을 거예요. และอยากจะนอนหลับลึกๆไม่อยากลุกขึ้นค่ะ 그러나 이 5절은 지금 뭘 얘기합니까? แต่ในข้อที่ 5กำลังบอกว่าอะไร 두려움 속에 깊은 잠을 자고 있는 사람들, คนที่นอนหลับลึกอยู่ในความกลัว 절망 속에 깊은 잠을 자고 있는 사람들, คนที่นอนหลับลึกอยู่ในความสิ้นหวัง 그런 사람들을 하나님이 막 깨우는 거예요. พระเจ้าเนี่ยกำลังปลุกเขาครับ 막 깨워서 일으키는 거예요. ปลุกเขาแล้วให้เขาลุกขึ้น 야, 빨리 예루살렘에 가가지고 ไปรีบไปที่เยรูซาเล็ม 그 성전을 다시 청소를 하고 ไปทำความสะอาดพระนิเวศนั้น 문도 다시 달고 ไปติดประตูใหม่ 그 법궤도 다시 갖다 놓고 แล้วก็เอาหีบเนี่ยไปวางไว้ใหม่ 등대도 갖다 놓고 เอาไฟเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยเอาไปไว้ด้วย 이제 거기서 하나님을 섬겨라. แล้วให้ไปปฏิบัติพระเจ้าที่นั่น 그러면 아주 적은 소수의 사람들이 그 마음을 받아가지고 가는 사람이 있다는 겁니다. ก็มีคนส่วนน้อยครับที่ไปที่รับจิตใจนี้แล้วก็ไป 그래서 이스라엘 백성들도 그 다시 70년 만에 예루살렘에 다시 돌아와서 하나님을 섬기는 사람들이 있었습니다. ก็มีคนที่อยู่เป็นเฉลย70 ปีหลังจากนั้นกลับไปที่เยรูซาเล็มเพื่อปฏิบัติพระเจ้า 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 저는 2026년도에 ผมคิดว่าในปี 2026 하나님이 우리 형제자매들에게나 또 태국 사람에게 이런 역사를 일으키겠다라는 소망을 갖습니다. มีความหวังว่าพระเจ้าเนี่ยจะทำงานทั้งกับสมาชิกโบสถ์เราและคนไทยครับ 우리는 어떤 때는 욕망에 빠져 있고 บางครั้งเราเองก็จมอยู่ในความโลภ 깊은 절망에 빠져 있고 จมอยู่ในความสิ้นหวัง 깊은 두려움 속에 빠져서 และจมอยู่ในความกลัวลึก 일어날 수가 없는 거예요. ๆ ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ครับ 다시 복음을 전하고 싶은 마음을 가질 수 없도록 사단이 우리를 혼돈 속에 몰아넣습니다. ซาตานเนี่ยได้หลอกเราให้ความสับสนกับเราไม่ให้เรามีจิตใจที่อยากจะเผยแพร่ครับ 에이 복음 전에도 누가 구원을 받겠나. โอ้ยเผยแพร่ไปแล้วใครจะได้รับความรอด 저 사람들은 너무 강팍한데 คนพวกนั้นน่ะแข็งกระด้างจะตาย 내가 말하면 내 말을 듣겠나. ถ้าฉันพูดไปเนี่ยเขาจะฟังเหรอ 우리는 그런 생각에 빠져가지고 เราเนี่ยจะจมอยู่กับความคิดแบบนั้นครับ 복음을 전하는 어떤 소망을 잃어버리고 และสูญเสียความหวังที่จะเผยแพร่ไป 깊은 두려움 속에 빠져 있을 때가 종종 있습니다. และมีหลายครั้งที่จมอยู่กับความกลัวลึกๆครับ 근데 지금 이 5절은 무슨 얘기입니까? แต่ในข้อ 5 บอกว่าอะไรครับ 하나님께서 그런 사람들을 깨워가지고 พระเจ้าเนี่ยได้ปลุกคนเหล่านั้น 다시 예루살렘을 성전을 건축할 수 있도록 ให้ไปสร้างพระนิเวศที่เยรูซาเล็มอีกครั้ 다 งหนึ่ง 일으켰다는 거죠. ก็คือให้เขาลุกขึ้นทั้งหมดครับ 그래서 다시 예루살렘에 가는 일을 하나님이 하셨다는 얘기입니다. และพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำงานให้เขาเนี่ยกลับไปที่เยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่ง 하나님이 우리 태국에 이런 일을 한 해 행하시겠다. พระเจ้าเนี่ยก็จะทำงานแบบนี้ในประเทศไทยเหมือนกัน 사실 저는 오늘 아침부터 일어나가지고 จริงๆวันนี้ตั้งแต่เช้าผมตื่นขึ้นมาครับ 야, 어떤 말씀을 전할까. ก็คิดว่าวันนี้จะสอนพระคำอะไรดี 오전 내내 걱정했어요.
คือกังวลช่วงเช้าทั้งหมดเลย 아침에 ค่ะ 새벽에 กังวลมาก 일어났어도 걱정을 했어요. ตั้งแต่เช้ามืดที่ตื่นมาก็กังวลเลย 야, 새해 신년사를 어떻게 전할까. พระคำปีใหม่เนี่ยจะสอนยังไงดี 그래서 제가 역대하를 쭉 읽다가 역대하를 계속 읽어왔습니다. ได้อ่านในสองพงศาวดารก็อ่านมาเรื่อยๆ 그래서 ค่ะ 이제 오후 정도 되니까 에스라를 딱 읽는데 พอมาถึงช่วงบ่ายเนี่ยก็ถึงเอสราพอดี 5절의 말씀이 눈에 들어오는 거예요. แล้วข้อ 5 พระคำนี้ก็ได้เข้ามาครับ 야, 진짜 이건 기적 같은 일인데 นี่มันเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ 이스라엘 백성들이 바벨론의 포로로 70년을 살았습니다. คนอิสราเอลเนี่ยใช้ชีวิตเป็นเฉลยที่บาบิโลน 70 ปี 그들도 야 우리가 다시 예루살렘에 가서 하나님을 섬길까 거- 꿈만 같은 일이죠. การที่เขาจะให้กลับไปที่เยรูซาเล็ม 이런 일이 진짜 어떻게 일어날까. ไปปฏิบัติพระเจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเป็น 근데 คิดไม่ได้เลย 하나님이 페르시아라는 나라를 더 강하게 해가지고 มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงแต่พระเจ้าเนี่ยให้เปอร์เซียได้แข็ง 이 แกร่งขึ้น 바벨론을 멸망시키고 แล้วทำให้ถล่มบาบิโลน 이 페르시아 왕 첫 번째 왕 고레스가 이스라엘 백성들을 다시 돌아갈 수 있도록 기회를 주는 거예요. แล้วพระราชาที่ชื่อว่าไซรัสเนี่ยก็ได้ให้โอกาสให้คนอิสราเอลกลับไปที่เยรูซาเล็ม 그 일을 하나님이 하신 거예요. งานนี้เนี่ยคือพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำ 사람들의 마음을 무너뜨리고 가- 다시 하나님의 마음을 사모할 수 있는 마음을 주는 분도 하나님인 거예요. การที่ให้จิตใจของคนหนึงถล่มลง แล้วก็ให้เขามีจิตใจที่แสวงหาเนี่ยก็คือพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำงานค่ะ 우리도 형제자매들 가운데 절망과 어떤 염려와 두려움 속에 깊이 빠져가지고 ในสมาชิกของเราเอง ถ้าจมอยู่ในความกลัวอยู่ในความสิ้นหวังนะครับ 마치 죽어 있는 사람처럼 เหมือนกับคนที่ตายแล้ว 아무런 소망 없이 세상을 사는 경우가 있는데 ก็มีหลายครั้งที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้โดยที่ไม่มีความหวัง 마치 예수님이 죽어 있는 나사로의 무덤에 가가지고 แต่เหมือนกับที่พระเยซูไปที่อุโมงค์ฝังศพของนาซารัส 나사로야 일어나. บอกว่านาซารัสตื่น 그래서 나사로를 일으켜가지고 แล้วก็ปลุกลาซารัสให้ลุกขึ้น 걷게 하신 그 예수님처럼 เหมือนพระเยซูองค์นั้นที่ให้ลาซารัสเดิน 하나님이 2026년 새해에는 ปี 2026 ปีใหม่นี้ 이런 일을 우리 태국에 행하시겠구나. พระเจ้าก็จะทำงานแบบนี้ในประเทศไทย 자 오늘 조금 전에 우리는 박 목사님 신년사 말씀을 들었습니다. เมื่อกี้เราได้ฟังพระคำปีใหม่ของอาจารย์คะ 믿음은 바라는 것들의 실상이요. บอกว่าความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น 그리고 보지 못하는 것들의 증거다. แล้วก็เป็นพยานของสิ่งที่เรามองไม่เห็นค่ะ 이 말씀을 우리에게 주셨습니다. ได้ให้พระคำนี้กับเรา 보지 못하지만 ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็น 이루어지지 않을 것 같지만 เหมือนกับว่ามันจะไม่เกิดขึ้น 그걸 이루어질 거라고 믿는 것 แต่เชื่อว่าจะเกิดขึ้น 그게 믿음이에요. นั่นคือความเชื่อค่ะ 우리에게 이 일이 진짜 이루어지지 않을 것 같은데 เหมือนกับว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับเรา 그렇게 강팍한 사람들 คนเหล่านั้นที่แข็งกระด้าง 그 사람이 구원을 받겠나? คนนั้นจะได้รับความรอดหรอ 우리 아버지는 진짜 이 예수님에 대해서 그렇게 싫어해. คุณพ่อของฉันเนี่ยไม่ชอบเรื่องพระเยซูเลย 근데 우리 아빠가 구원을 받겠나? แล้วพ่อของฉันเนี่ยจะได้รับความรอดหรอ 근데 그런 아빠의 마음을 하나님이 마음을 바꿔서 แต่พระเจ้าก็จะเปลี่ยนใจของพ่อ 구원을 받게 하시고 แล้วก็ให้ความรอด 우리는 소망 없이 세상을 살 수밖에 없는데 เราเนี่ยได้แต่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้โดยที่ไม่มีความ 우리를 หวัง 다시 일으켜가지고 แต่พระเจ้าปลุกเราให้ลุกขึ้น 복음을 전하는 사람으로 하나님이 만들 거라는 거죠. แล้วเปลี่ยนเราทำให้เรากลายเป็นคนที่เผยแพร่ข่าวประเสริฐ 우리가 어떤 때는 진짜 육신적이고 บางทีเราก็เนื้อหนังมาก 깊은 절망의 염려 속에 빠져 있는 사람들인데 จมอยู่กับความสิ้นหวังอยู่กับความเนื้อหนัง 그런 ของเรา 사람을 하나님이 깨워가지고 แต่พระเจ้าเนี่ยปลุกเรา 복음의 전도자로 하나님이 만들 거라는 거죠. และจะทำให้เป็นผู้เผยแพร่นั่นเองครับ 하나님이 올해 그런 2026 새해에는 이런 일을 우리 속에 행하시겠구나. ปี 2026 นี้พระเจ้าเนี่ยจะทำงานแบบนี้กับเรา 그 소망을 가지니까 พอมีความหวังแบบนั้น 마음에 기쁨이 솟아나는 것입니다.
ในใจของผมเนี่ยมันก็มีความปิติยินดีออกมาครับ 행복해지는 거예요. แล้วก็มีความสุขครับ 자, 믿음은 바라는 것들이 실상인 거예요. ก็คือความเชื่อเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เราต้องการแสวงหา 야, 강팍한 우리 아버지가 구원을 받겠구나. พ่อของฉันที่แข็งกระด้างเนี่ยจะได้รับความรอด 그걸 실상으로 믿고 ก็คือตั้งไว้ครับ 우리가 일어나 가지고 ตั้งเป็นความหวังแล้วเราลุกขึ้น 복음을 전하면 แล้วเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 강팍한 사람이 구원을 받는다는 얘기입니다. ก็หมายความว่าคนที่แข็งกระด้างนั้นจะได้รับความร 야, อด 하나님이 우리 속에 이런 일을 2026년 새해에는 많이 행하시겠구나. ในปี 2026 นี้พระเจ้าจะทำงานมากมายกับพวกเรา 그 하나님에 대해서 깊은 감사가 있습니다. ก็มีคำขอบคุณกับพระเจ้านี้ครับ 제가 오늘 오후에 이 말씀을 이렇게 보면서 เมื่อบ่ายวันนี้ผมก็ได้ดูพระคำ 하나님이 นี้ 우리의 이 태국의 2026년 새해에는 이런 일을 행하시겠구나. และคิดว่าในปี 2026 ปีใหม่นี้พระเจ้าจะทำงานแบบนี้กับเรา 이런 소망과 기쁨을 하나님 주셨습니다. พระเจ้าให้ความหวังและให้ความสุขนี้ครับ 이걸 믿는 믿음을 가지고 살면 ถ้าเกิดว่าเก็บความเชื่อนี้เราใช้ชีวิต 아직 보이지 않은 것이지만 ถึงแม้ว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น 그것이 진짜 사실로 이루어진다는 겁니다. แต่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเป็นความจริงค 그걸 รับ 믿는 믿음으로 사는 게 그리스도인이에요. คนที่ใช้ชีวิตโดยที่เชื่อแบบนี้เนี่ยคือคริสเตียนค่ะ 지금 이 5절이 바로 그런 얘기인데 และในข้อ 5 เนี่ยคือหมายถึงว่ากำลังเขียนแบบนี้ 우리는 70년 동안 포로인데 เราเนี่ยเป็นเฉลยมา 70 ปี 무슨 힘으로 저 바벨론을 무너뜨리고 จะเอากำลังที่ไหนไปสู้กับบาบิโล 우리가 น 다시 예루살렘에 가가지고 จะกลับไปที่เยรูซาเล็ม 어떻게 하나님을 섬기는 일이 แล้วจะ 있겠나 ไปปฏิบัติพระเจ้าเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง 그런 기적이 어떻게 일어나겠나 เรื่องมหัศจรรย์นั้นมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง 이스라엘 백성들이 그런 생각을 많이 했었는데 คนอิสราเอลเนี่ยได้คิดแบบนี้เยอะ 하나님이 그런 근심 걱정을 다 물리치고 แต่พระเจ้าได้เอาความกังวลเหล่านั้นออกไปทั้งหมด 기적 같은 일을 일으켰습니다. และได้เกิดและให้เกิดเรื่องมหัศจรรย์ 그래서 이스라엘 백성들이 다시 예루살렘에 돌아와서 ทำให้คนอิสราเอลได้กลับไปที่เยรูซาเล็ม 예루살렘에서 하나님을 섬기고 있는 장면을 여기에 성경에 기록해 놓았습니다. และพระเจ้าเราก็ได้กลับไปปฏิบัติพระเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่งซึ่งพระคำนี้เนี่ยกำลังเขียนแบบนี้ครับ 그런 놀라운 기적이 2026년 태국에 일어날 것을 믿습니다. ผมเชื่อว่าเรื่องมหัศจรรย์นี้ก็จะเกิดขึ้นในปี 2026 ที่ประเทศไทยครับ 그 하나님을 찬양합니다. ก็ขอสรรเสริญพระองค์พระเจ้านี้ครับ 여러분의 가정에도 2026년 이런 복이 임하기를 바랍니다. ก็ขอให้พรนี้ก็อยู่กับครอบครัวของทุกท่านในปี 2026 นี้ด้วยครับ 네, 제가 기도 한번 하고 마치겠습니다. ก็ผมขออธิษฐานแล้วก็จบนะครับ 하나님 우리에게는 소망이 없었습니다. พระเจ้าครับพวกเราไม่มีความหวังเลย 깊은 절망 속에 살아왔습니다. และใช้ชีวิตจมอยู่ในความสิ้นหวังครับ 그러나 하나님은 우리를 깨우셨습니다. แต่พระเจ้าทรงปลุกเรา 이제 다시 예루살렘에 가서 하나님을 섬기는 것처럼 우리 마음에 다시 복음을 섬기고 เหมือนกับที่ได้กลับไปที่เยรูซาเล็มและปฏิบัติพระเจ้าเราเองก็ได้ปฏิบัติข่าวประเสริฐ 2026년도에 하나님이 이렇게 일할 소망을 우리에게 주신 걸 감사합니다. และขอบคุณที่พระเจ้าพระองค์ทรงให้ความหวังที่พระองค์จะทรงทำงานแบบนี้ 우리 กับเรา 주위에 ค่ะ 있는 사람들이 한 사람 한 사람 구원을 받고 คนรอบๆข้างของเราจะได้รับความรอดทีละคนทีละคน 주의 사함을 받아서 그들이 행복하게 살 수 있도록 축복해 주시고 และขออวยพรให้พวกเขาได้รับความรอดและใช้ชีวิตอย่างมีความ 우리 สุข 형제자매들 부모님들 또 가족 친척들 주위 사람들이 많이 구원을 받고 และให้ครอบครัวของสมาชิกทั้งพ่อแม่สมาชิกในครอบครัวหรือว่าญาติได้รับความ 하나님께 รอด 돌아와서 주님을 찬양할 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ขออวยพรให้พวกเขาได้รับความรอดกลับมาหาพระองค์และสรรเสริญพระองค์ครับ 예수님의 이름으로 ขอ 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน